เปิดภาพจริงหลุมดำจอมเขมือบแห่งจักรวาลเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาวงการดาราศาสตร์ได้ประกาศความสำเร็จในการถ่ายภาพหลุมดำมวลยิ่งยวดที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกชื่อว่า Sagittarius A Star ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 4 ล้านเท่าอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ 26,000 ปีแสงมันมีความโน้มถ่วงเป็นอนันต์ปีศาจยักษ์ใหญ่ที่ดูดกลืนทุกสิ่งที่เข้าใกล้อย่างไม่ละเว้นลงในหลุมอันดำมืดแม้แต่แสงสว่างก็ไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ราวกับว่ามันหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา Sagittarius A Star เป็นหลุมดำที่ 2 ของวงการดาราศาสตร์ต่อจากภาพแรกที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเมื่อปีพ.ศ. 2562 นั่นก็คือหลุมดำที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ Messier 87เหล่านักดาราศาสตร์เชื่อว่ามันคืออสุรกายหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล